สวัสดีครับวันนี้ผมมีของเล่นใหม่มานำเสนออยู่ในกล่องใบนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับผมโอเคแกะกล่องกันไปเรียบร้อยนะครับสรุปเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนั้นก็คือกล้องที่เอาไว้ติดหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเราจะเอามาดัดแปลงใช้กับจักรยานของเราดูแล้วนะครับในกล่องเนี่ยนอกจากตัวกล้องแล้วนะครับยังมีตัวนี้นะครับเป็นตัวอุปกรณ์เอาไว้ยึดกล้องกับตัวแท่นจับแล้วก็มีนะครับแป้นนะครับเอาไว้ยึดกล้องจะไปติดกับเจ้าตัวหมวกกันน็อกแล้วก็มีตัวแผ่นสำรองมาให้อีกในกรณีที่ว่าใช้ไปหรือว่าเราเปลี่ยนที่นะครับมันอาจจะเรียกว่าไม่ยึดแล้วนะครับก็สามารถใช้แผ่นใหม่ได้นะครับผมกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นของบริษัท Transcend นะครับซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเขาทำอะไรเขาทำพวกอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้ SD card ขนาด32กิกนะครับก็คือปกติแล้วนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยเจอนะเวลาเราซื้อพวกกล้องพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับเราต้องซื้อ SD card ต่างหากแต่อันนี้เนี่ยมีมาให้เราเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับหรือนะครับเราก็สามารถซื้อ SD card ที่มีความจุมากกว่านี้ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับอันนี้เนี่ย32กิกเขาก็จะสามารถอัดวิดีโอถ้าเป็นแบบ Full HD นะครับก็จะอัดได้ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งและเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวชาร์จ1ครั้งเนี่ยใช้งานได้ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจับคู่กับเจ้าตัวการ์ด32กิกก็คือหมดด้วยกันทั้งคู่นะครับแบตก็หมดไอ้นี่ก็เต็มนะแล้วมีอะไรมาให้อีกนะครับก็คือว่ามีสาย USB มาให้นะครับเอาไว้สำหรับการชาร์จนะครับหรือว่าการถ่ายโอนข้อมูลโดยตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วก็คู่มือการใช้งานนะ เราควรจะอ่านคู่มือก่อนนะครับเพราะว่าในคู่มือเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าวิธีการใช้งานเบื้องต้นทำยังไงแล้วก็มันจะมีสัญญาณไฟนะครับว่าไฟสีนิ้วสีนี้กับพริบอย่างง้นอย่างนี้มันบ่งบอกถึงอะไรนะครับผมชาร์จแบตเรียบร้อยเวลาที่ชาร์จเนี่ยมันจะมีไฟแดงขึ้นนะครับแล้วก็พอไฟแดงดับเนี่ยแสดงว่าแบตเต็มแล้วนะครับคราวนี้เราลองมาเริ่มต้นใช้งานกันดูกดเจ้าปุ่มนี้ไว้นะครับ3วินาทีเขาก็จะมีไฟแดงขึ้นนะครับกระพริบอย่างนี้นะครับแสดงว่าเนี่ยกำลังเรคคอร์ดอยู่เดี๋ยวเราลองมาเชื่อมต่อกับมือถือดูนะครับผมโหลดแอปชื่อว่า Drive Pro นะครับเปิดขึ้นมานะครับเขาก็จะให้เราเชื่อมต่อกับเจ้าตัวกล้องนะครับซึ่งโมเดลของกล้องอันนี้เนี่ยชื่อว่า DP20 เปิดกล้องขึ้นมากด3วินะครับเสร็จปุ๊บนะครับ Turn on Wi-Fi ก็กด1ครั้งนะครับไฟเป็นสีฟ้านะครับ Network นะครับDP20 อันนี้แหละPassword นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8Connect เรียบร้อยนะครับดูซิเป็นไงครับ Sync มี Live View ด้วยนะครับสามารถดูได้เลยนะครับว่าตอนนี้กล้องถ่ายอะไรอยู่นะครับกดถ่ายรูปได้ด้วยนะครับไหนเราลองดูอย่างอื่นนะครับเบราว์เซอร์นะครับไหนลองดูนะครับว่าที่ผมลองถ่ายเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วนะครับนี่นะครับที่ว่าลองถ่ายไปทีแรกนะครับพอเปิดกล้องขึ้นมานะครับก็คือเรียกว่าถ่ายทันที Setting Resolution นะครับก็คือขนาดของวิดีโอก็มีทั้ง 1080p หรือว่าจะถ่าย 720p ถ้า 720p เนี่ยก็ขนาดไฟล์ก็จะเล็กลงนะครับทำให้เราเนี่ย32กิกเนี่ยสามารถอัดวิดีโอได้นานมากขึ้นว่างั้นนะครับให้เลือกนะครับ60 fps หรือ30 fps นะครับส่วนเจ้าตัว 1080 ก็เหมือนกันนะครับเลือกได้จะเอา60หรือ30เนี่ยที่นี้ผมตั้งเป็น 1080p นะครับ60 fps นะครับทำไมนะครับก็คือว่าเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยในงานนี้ผมจะใช้เป็นงานแอคชั่นบางทีเนี่ยเรามีทำภาพสโลโมชันนะครับถ้าเราถ่ายที่60 fps นะครับแล้วเวลาที่เรามาใส่ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับ edit วิดีโอนะครับเราทำให้คลิปเนี่ยมันเล่นช้าลง 50% เป็น30 fps ก็จะได้ภาพสโลโมชันที่เรียกว่าเป็นสโลโมชันจริงๆอันนี้คือประโยชน์นะครับว่า
ทำไม60 fps นะครับ exposure value นะครับเราสามารถปรับนะครับความมืดความสว่างได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปเจอแบบว่าถ่ายอะไรที่มันขาวมากๆนะครับเราก็ต้องเรียกว่าปรับภาพให้มันโอเวอร์ถ้าไปเจออะไรดำๆนะครับปรับให้มันอันเดอร์แล้วภาพก็จะออกมาตามจริงโอเคแต่ว่าปกติเราก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับเราก็เอาไว้ที่0ก็ได้วิดีโอเลงนะครับสามารถว่าแต่ละไฟล์เนี่ยให้ยาวนะครับ1 นาที3 นาที5 นาทีนะครับก็คือว่าไฟล์สั้นนะครับมันก็โหลดเร็วแต่ว่าถ้าเราแบบถ่ายงานยาวๆก็5 นาทีก็ดีนะครับจะได้ไม่ต้องแบบหลายไฟล์นะครับผม Light Frequency นะครับก็คือว่ามันขึ้นอยู่ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับอย่างประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ที่50 เฮิรตซ์คือถ้าเราตั้งให้มันตรงนะครับก็คือภาพก็จะเรียกว่าไม่กระพริบว่างั้นนะครับวิดีโอสแตมป์นะครับว่าจะให้ใส่วันที่ใส่เวลาหรือเปล่านะครับแล้วแต่นะครับปิดได้เปิดได้นะครับ G Sensor นะครับก็คือว่าถ้าเกิดมีการกระแทกโน่นนี่นั่น Emergency เขาก็จะเรียกว่าบันทึกวิดีโอไว้ให้เราอันนี้เราตั้งได้นะครับว่ามันให้ Sensitive ขนาดไหน Power Saving Mode ถ้าภายใน10 นาทีไม่มีการเคลื่อนไหวหรือสั่นสะเทือนนะครับเจ้าตัวกล้องก็จะปิดตัวเองอัตโนมัติเป็นการประหยัดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีเปิดปิดไมโครโฟนนะครับจะอัดเสียงหรือไม่อัดเสียงนะครับหลักๆก็ประมาณนี้ทุกครั้งนะครับเวลาที่ผมจะออกไปถ่ายงานนะครับผมจะฟอร์แมตการ์ดทุกครั้งนะครับเพื่อความชัวร์ก็คือพอฟอร์แมตปุ๊บนะครับกล้องเขาก็จะเรียกว่าปิดตัวเองอัตโนมัตินะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะออกไปปั่นข้างนอกแล้วก็จะลองเอาเจ้ากล้องตัวนี้ไปติดตั้งที่จักรยานดูโอเคครับหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้เจ้าตัวกล้อง Transcend Dashcam Drive Pro 20 นะครับเป็นเวลา3 วัน1 วันลองไปใช้ในรถยนต์นะครับแล้วก็2 วันลองมาใช้กับจักรยานก็สรุปผลการใช้งานได้ว่า1นะครับคุณภาพของวิดีโอนะครับก็จัดว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้ภาพคมชัดสีสันสวยงามนะครับแล้วก็เวลาที่ไปใช้ในสภาพแสงน้อยๆนะครับภาพก็ยังคมชัดแล้วก็มีสีสันที่ยังสวยงามอยู่แล้วก็ภาพจากกล้องตัวนี้นะครับด้วยความที่เลนส์ของเขาเนี่ยเป็นเลนส์มุมกว้างนะครับมุมกว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถเก็บบันทึกภาพเส้นทางที่เราเดินทางไปได้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ข้อเสียก็มีก็คือว่าด้วยความที่เป็นมุมกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่ขอบนะครับก็จะมีการบิดเบือนมากพอสมควรนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็คือว่าเขาทำมานะครับเพื่อบันทึกภาพเส้นทางเหตุการณ์ที่เราเดินทางไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บภาพเยอะๆเอาไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีโดยรวมแล้วนะครับผมให้คะแนน8 เต็ม 10นะครับสำหรับเรื่องคุณภาพของภาพจากกล้องตัวนี้คราวนี้มาดูเรื่องการใช้งานกับจักรยานด้วยความว่าเขาบอกว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ติดหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์ผมก็เลยขั้นแรกนะครับเอามาติดกับหมวกกันน็อกจักรยานโดยที่ผมเนี่ยมีหมวกกันน็อกนะครับแบบนี้นะครับเป็นแบบทรงกลมๆนะครับมันก็จะมีพื้นที่นะครับสามารถยึดติดเจ้าตัวแป้นที่เอาไว้ยึดกับกล้องกับเจ้าตัวหมวกกันน็อกได้แต่สำหรับถ้าเพื่อนๆนะครับที่มีหมวกกันน็อกแบบนี้นะครับก็อาจจะแบบเรียกว่าหาที่ยึดติดยากหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะเรียกว่ายึดติดไม่ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆมีหมวกกันน็อกแบบไหนนะครับโอเคแล้วคราวนี้นะครับผมก็ยึดติดกับหมวกนะครับแล้วก็ลองเอาไปปั่นดูผลที่ได้นะครับปรากฏว่านะครับเวลาที่เราปั่นจักรยานเนี่ยหัวของเราเนี่ยมันไม่ได้นิ่งเหมือนกับเวลาที่เราขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าการปั่นจักรยานเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวมันก็ทำให้หัวของเราเนี่ยเรียกว่ามันไม่นิ่งนะครับก็แคกไปก็แคกมานะครับเดี๋ยวก้มเดี๋ยวมองโน่นมองนี่นะครับมันก็เลยทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีการสั่นไหวพอสมควรนะครับดูแล้วก็จะมึนหัวหน่อยนะครับคราวนี้ผมก็เลยลองใหม่ว่าโอเคเดี๋ยวลองมาดัดแปลงยึดกับจักรยานดูนะครับแต่คราวนี้นะครับปัญหาก็คือว่าที่เขาให้มาเนี่ยมันเอาไว้สำหรับติดหมวกกันน็อกนะครับคราวนี้เนี่ยบังเอิญว่านะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้เจ้าตัวกล้องแอคชั่นเยอะผมก็เลยมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมันเป็น
แป้นนะครับที่เอาไว้ยึดกับกล้องแอคชั่นแคมราตัวอื่นนะครับแล้วก็นะครับมีรูมีเกลียวนะครับทำให้สามารถเรียกว่าดัดแปลงใช้แล้วผมไปใช้กับอะไรนะครับผมใช้กับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแคลมที่เอาไว้ยึดจับโน่นจับนี่นะครับเผอิญว่าผมมีอยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยผมก็เลยเอามาดัดแปลงนะครับอันนี้เนี่ยมีเกลียวใช่ไหมครับผมก็หมุนเข้าไปนะครับก็ยึดได้แล้วนะครับคราวนี้ผมก็เอาเจ้าตัวเนี้ยครับไปยึดติดกับสเต็มจักรยานนะครับแล้วก็ลองมาไปถ่ายดูแต่ผลที่ออกมานะครับก็ปรากฏว่าภาพที่ได้นะครับมันก็ยังมีความสั่นไหวเพราะกล้องตัวนี้ไม่มีการสั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ปั่นไปนะครับกล้องเนี่ยมันก็เลยสั่นสะเทือนได้ครับให้ตัวได้มันก็เลยไม่นิ่งนะครับภาพที่ได้เนี่ยมันก็ยังสั่นไหวอยู่พอสมควรนะครับก็เลยแบบว่าแล้วจะทำยังไงผมก็เลยลองใหม่เจ้าหัวบอลตัวนี้นะครับสามารถถอดได้นะครับเอามายึดกับเจ้าตัวกล้องแบบนี้เลยนะครับคราวนี้นะครับมันก็เรียกว่าเตี้ยลงไม่สั่นไหวแล้วคราวนี้ผมก็เลยลองเอาไปปั่นดูอีกนะครับก็ปรากฏว่าผลที่ได้ก็คือน่าพึงพอใจนะครับเพราะว่าได้ภาพที่ค่อนข้างนิ่งก็โอเคมากขึ้นนะครับสามารถนำภาพที่ได้เนี่ยเดี๋ยวมาตัดต่อทำคอนเทนต์โน่นนี่นั่นแล้วคราวนี้นะครับกับการยึดในรถยนต์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็มีอุปกรณ์เสริมพวกนี้ครับก็คือว่าเป็นจุ๊บติดกระจกในรถยนต์แล้วมันก็มีเกลียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าสามารถดัดแปลงนะครับเอาเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเอาไปลองใช้ในรถยนต์ดูได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับหาซื้อได้ราคาไม่แพงนะครับผมแต่สรุปนะครับสำหรับการที่เราจะเอากล้องตัวนี้ไปใช้กับจักรยานยึดโดยตรงแบบนี้นะครับไม่ให้มันสั่นไหวแบบนี้จะดีที่สุดจะได้ภาพที่เรียกว่าไม่สั่นไหวและอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราไปติดอยู่ที่สเต็มนะครับเราจะสามารถเปิดปิดกล้องได้ง่ายนะครับเพราะเรามองเห็นนะครับแล้วก็เราสามารถเห็นสัญลักษณ์ไฟนะครับที่ตรงตัวกล้องได้ด้วยนะครับทำให้รู้ว่ามันทำงานอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างไงนะครับก็คือเรียกว่าไม่ต้องวิตกกังวลคราวนี้มาถึงเรื่องเทคนิคการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับนอกจากการยึดกล้องแล้วคราวนี้เนี่ยเวลาที่เราไปยึดนะครับกับเจ้าตัวจักรยานแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าภาพที่เราได้เนี่ยมันได้ระดับจริงๆเขาก็จะมีลูกศรนะครับกับตัวคำว่า transcend เนี่ยก็คือว่าเราทำให้มันตรงกันเอาไว้นะครับแต่คราวนี้เวลาที่เราไปยึดแบบนี้นะครับบนจักรยานบางทีมันก็เอียงไปเอียงมาใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถเข้าในแอปที่ชื่อว่า Drive Pro นะครับแล้วก็เปิด Wi-Fi ของกล้องนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกล้องเข้ากับโทรศัพท์เขาจะมีนะครับเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่า Live View นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นภาพในขณะนั้นได้นะครับว่ากล้องเนี่ยมันเห็นภาพยังไงอยู่แล้วเขาก็ยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่าทำให้เราเนี่ยสามารถปรับระดับของกล้องได้นะครับเราก็เรียกว่าปรับไปปรับมาให้ดูว่าเส้นแนวขอบฟ้าเนี่ยมันตรงกับเส้นในแอปนะครับคราวนี้เราก็จะได้ภาพที่ไม่เอียงนะครับเพราะว่าเวลาที่เราถ่ายภาพมานะครับถ้าภาพมันได้เป็นระดับเนี่ยมันจะดูสวยงามกว่าที่แบบว่าเอียงโอเคคราวนี้เรามาคุยกันถึงฟังก์ชันที่เรียกว่า G sensor นะครับเวลาที่เราปั่นจักรยานนะด้วยความที่ว่าเรายึดติดกับตัวจักรยานคราวนี้เนี่ยบางทีเนี่ยปั่นไปทางสั่นสะเทือนนะครับตกหลุมหน่อยปุ๊บ G sensor ทำงานนะครับมันก็จะมีไฟสีแดงนะครับกระพริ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 บนะครับแล้วเอาแล้วเกิดเหตุขึ้นแล้วนะครับจริงๆไม่มีอะไรแค่ตกหลุมนิดเดียวนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็คือว่าเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมครับแต่ว่านะครับถ้าเราแบบว่าเอากล้องเนี่ยเอาไปทำคอนเทนต์นะครับเราก็สามารถที่เรียกว่าปิด G sensor ก็ได้นะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะตั้งความเซนซิทีฟของมันได้นะครับว่าสั่นสะเทือนมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าขนาดจักรยานนะครับตั้งไว้โลเนี่ยตกหลุมมันก็ทำงานแล้วนะครับผมโอเคอันนี้เป็นเทคนิคเกี่ยวกับเรื่อง G sensor เทคนิคอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าเวลาที่เราต้องการที่จะกดบันทึกหรือว่าเปิดกล้องเราจะต้องกดแช่ไว้3วินาทีพอกดแช่ไว้3วินาทีมันก็จะสั่นดื๊ดนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีไฟสีแดงนะครับกระพริบกระพริบนะครับทำให้รู้ว่าเนี่ยกล้องกำลังทำงานอยู่แต่คราวนี้นะครับเวลาที่เราปั่นจักรยานไปนะครับเกิดว่าเราปั่นไป
เจอตรงนั้นสวยจะถึงแล้วนะเรามานั่งกดอยู่นะครับ3 วินาทีนะบางทีเลยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ปัญหาที่ผมค้นพบก็คือว่าสมมุติว่าเราจะเริ่มปั่นเนี่ยเราก็เปิดทิ้งไว้เลยนะให้มันบันทึกภาพไปเรื่อยนะครับแล้วเรากลับมาบ้านนะครับเราค่อยมาเลือกนะว่าเราจะดูช็อตไหนจะเอาภาพสวยๆตรงไหนเอามาให้เพื่อนๆดูแบบนี้ก็ได้และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมได้ค้นพบนะครับก็เกี่ยวกับเรื่อง power saving mode ถ้าเราเปิด power saving mode เอาไว้นะครับถ้ากล้องเนี่ยมันอยู่นิ่งๆอย่างเช่นนะครับเราจอดรถจักรยานไปเปิดกล้องเอาไว้นะครับแล้วก็ไปจอดคุยกับเพื่อนนะผมทำมาแล้วนะจอดคุยกับเพื่อนคุยนานเกิน10 นาทีกล้องเนี่ยเขาจะสามารถตรวจพบได้ว่ามันไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับแล้วมันเกิน10 นาทีแล้วเขาก็จะปิดกล้องอัตโนมัตินะครับเพื่อเป็นการเรียกว่าประหยัดแบตนะครับเวลาเราจะปั่นต่อแล้วก็เปิดใหม่บันทึกภาพต่อไปได้นะครับเรามาสรุปกันเลยนะครับว่าเจ้ากล้อง Transcend Dashcam Drive Pro 20เนี่ยเหมาะกับการใช้งานแบบไหนก็คือเหมาะกับการใช้งานเหมือนกล้องติดรถยนต์ก็คือบันทึกภาพเหตุการณ์ระหว่างการเดินทางของเราแต่คราวนี้เนี่ยเขาออกแบบมานะครับสำหรับใช้กับมอเตอร์ไซค์หรืออย่างที่ผมนำมาใช้ดัดแปลงมาใช้กับจักรยานก็ได้ก็คือถ้าเราเปิดตั้งแต่ที่ว่าเราเริ่มเดินทางนะครับเราก็จะสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับเราก็จะได้มีหลักฐานอยู่ในกล้องตัวนี้เพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้งานอย่างเช่นมีคดีความอะไรต่างๆจะได้มีหลักฐานนะครับผมคราวนี้ถามว่าเหมาะกับการทำคอนเทนต์หรือเปล่านะครับถ้าเป็นเรียกว่าคอนเทนต์เรียกว่าปันไปสนุกเก็บภาพไปแล้วก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูก็ใช้งานได้นะครับคราวนี้เนี่ยเราก็อาจจะดัดแปลงอย่างที่บอกนะครับไปยึดติดกับตรงโน้นตรงนี้ของจักรยานนะครับหรือวางกล้องไว้ก็ได้แล้วก็ใช้เหมือนกล้องธรรมดานะครับแล้วค่อยเอาภาพที่ได้นะครับมาตัดต่อสร้างความน่าสนใจให้กับวิดีโอแล้วมาแชร์ให้เพื่อนๆดูได้อันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันและก็อีกอย่างนะครับอย่างที่บอกนะครับกล้องตัวนี้ไม่มีกันสั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานสำหรับจักรยานนะครับก็คือว่าต้องพยายามหาจุดยึดที่ทำให้กล้องเนี่ยอยู่ค่อนข้างนิ่งเราก็จะได้ภาพที่นิ่งๆเอามาใช้งานได้ตามที่เราต้องการครับผมและข้อดีอีกอย่างของกล้องตัวนี้นะครับก็คือว่าด้วยความที่เขาเนี่ยปิดสนิทเขาสามารถกันน้ำกันฝุ่นแล้วก็ทนต่อการสั่นสะเทือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้งานไปนะครับเราก็ค่อนข้างสบายใจนะครับไม่ต้องมากังวลว่าเดี๋ยวกล้องมันจะเปียกน้ำโดนฝุ่นแล้วมันจะพังไหมหรือว่ากระแทกนิดหน่อยมันจะพังหรือเปล่านะครับใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับและเพื่อนๆอาจจะมีคำถามอีกนะครับว่าเราสามารถเอามาใช้กับรถยนต์ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือว่าใช้งานได้นะครับนิดๆหน่อยๆชั่วคราวนะครับแต่ว่าเอามาใช้แทนกล้องติดรถยนต์จริงๆได้ไหมอันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ในรถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะชาร์จกล้องเอาไว้ตลอดเวลาแล้วเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับหรือว่าเราดับเครื่องเนี่ยกล้องรถยนต์เนี่ยเขาก็จะสามารถทำงานได้อย่างอัตโนมัติเราไม่ต้องมานั่งปิดเปิดอยู่ซึ่งตัวนี้ทำไม่ได้นะครับเขาไม่แนะนำให้ชาร์จไปใช้ไปและเขาไม่ได้มีคุณสมบัตินะครับที่จะสามารถเปิดกล้องเองปิดกล้องเองเมื่อเราสตาร์ทรถหรือดับเครื่องรถเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานในรถยนต์มันก็เรียกว่าใช้งานได้ค่อนข้างลำบากไม่เหมือนกับกล้องติดรถยนต์จริงๆครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้าตัวกล้อง Transcend Dashcam Drive Pro 20 ตัวนี้เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายของคลิปนี้มีทั้งใน Shopee และใน Lazada ในราคา 5,990 บาทแต่เดี๋ยวก่อนสำหรับเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอในช่อง Training with Jack เพื่อนๆสามารถใส่โค้ดแล้วก็จะได้รับส่วนลด 10% ทันทีนะครับโดยโค้ดนี้นะครับสามารถใช้ได้เป็นระยะเวลา2 สัปดาห์หลังจากที่ผมพับบิชคลิปนี้นะครับผมสุดท้ายนะครับขอขอบคุณบริษัท Transcend Information นะครับที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะครับมาให้ผมได้ทดลองใช้สำหรับคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ